วัสดีค่ะขอต้อนรับสู่ Little Pumpkin Channel นะคะวันนี้ก็จะมาสอนทำสติกเกอร์วันวาเลนไทน์เนาะแล้วใครอยากได้สติกเกอร์อันนี้นะคะก็สามารถดาวน์โหลดได้ตรงคอมเมนต์ด้านล่างค่ะเราเริ่มกันเลยเนาะ
เสร็จแล้วค่ะสติกเกอร์น่ารักสำหรับวันวาเลนไทน์ก็หวังว่าทุกคนชอบนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากได้ก็อย่าลืมนะคะดาวน์โหลดกันได้ข้างล่างค่ะสุดท้ายอย่าลืม Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย